นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้พี่แฮมนะครับผมจะมา recap แล้วกันนะฮะจริงๆคอนเทนต์เรื่องนี้ครับคือ Law of Attraction นะครับหรือกฎแห่งรักดึงดูดเนี่ยได้มีโอกาสไปดู EP 1 ตอนที่เป็นรอบพรีเมียร์เปิดตัวนะครับผมแล้วก็คือได้ทราบเงื่อนไขมาว่าสามารถทำ reaction ได้มากน้อยแค่ไหนคือ reaction ได้แค่5 นาทีซึ่งมันแบบ5 นาทีมันคือไฮไลท์มากๆอ่ะก็เลยคิดว่าเราไม่ทำ reaction ละกันเรามา recap กันดีกว่าคือเรามาเล่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในแต่ละ EP แล้วก็มาวิเคราะห์ไปด้วยกันดีกว่าแล้วก็มาวีดดีไหมใช่คำว่าวีดใช่คำว่าวีดเวลาคู่รักเขา2 คนเขาอยู่ด้วยกันเขาจะหวานกันขนาดไหนแบบนี้ดีกว่าแล้วจะได้แบบว่าเพราะจะได้ตัดประเด็นเรื่องการ reaction ไปเพราะ reaction 5 นาทีคือบางทีเราไม่ได้เนื้อหาหรือสาระอะไรเลยคิดว่าให้ทุกคนได้ไปดูเต็มๆเรื่องในแพลตฟอร์มต่างๆดีกว่าไม่ว่าจะเป็นช่องวัน31นะครับหรือจะเป็นทาง True ID แล้วก็จะมีทางแบบแฟนต่างชาติน่าจะดูผ่านiQIYI ได้นะฮะผมก็หวังว่าให้ทุกคนไปดูในตรงนั้นดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่าในแต่ละ EP เมื่อ EP 1 จบเราก็มาพูดคุยกัน1 ครั้งนะครับผมทุกๆสัปดาห์มีแค่8 ตอนก็คือ8 สัปดาห์ก็จะมาเจอกันทีนี้ EP ที่แล้วไม่ได้มาพูดคุยกันเพราะว่า EP ที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวขอมารวบยอดลงใน EP นี้เลยละกันนะครับผมเพราะ EP ที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเปิดตัวมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจะมีพระเอก2 คนนั่นคือคุณตินนะครับผมแล้วก็คุณชาญคุณตินเนี่ยเขาเป็นแบบเทควันโดเนาะเป็นคุณอานะครับผมมีหลานนะครับที่ต้องดูแลนะครับผมแล้วเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น EP 1เนี่ยหลานของเขาเนี่ยก็โดนรถชนนะฮะโดยลูกชายของนักการเมืองนั่นชื่อว่าแทนไทยนะครับเป็นลูกชายของทัดเทพซึ่งเป็นนักการเมืองใหญ่ที่กำลังจะลงเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับผมชิงตำแหน่งนั้นเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตัวของตินเองเขาก็ไม่ยอมเมื่อหลานเขาตายเขาก็ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดถูกไหมครับผมอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาก็จ้างทนายมาก็คือคุณชาญเนี่ยก็คือพี่ฟิล์มของเรานี่เองพี่ฟิล์มของเราเนี่ยเขาเป็นคุณชาญเขาเป็นทนายที่เรียกว่าทนายที่จะเรียกว่าเป็นทนายที่ไม่ดีก็ได้นะผมเขาเป็นทนายที่เหมือนกับว่าความให้ลูกความที่มีตังค์แล้วก็ว่าความจากผิดเป็นถูกได้เพื่อจะเอาเงินนะผมทำให้ภาพลักษณ์เขาค่อนข้างที่จะเป็นภาพลักษณ์ของทนายที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้ตัวติดเองก็ไม่ไว้ใจทนายคนนี้พอทนายคนนี้ไปทำงานกับทัดเทพที่เป็น
สเนี่ยก็ยิ่งมาเหมือนกดขี่แล้วก็เอาเงินมายื่นให้กับตัวตินว่าเนี่ยเอาเงินไป10 ล้านแล้วกันนะฮะแล้วมันจบไปแต่ตินเขาไม่อยากจะรับเงินเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นความผิดมันก็ต้องรับผิดชอบในทางอื่นสิต้องเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้เขาก็ขู่ไว้ว่าถ้าคุณทำแบบนี้นะสุดท้ายฝั่งนั้นเขาเป็นถึงแบบนักการเมืองใหญ่เขาก็จะเล่นคุณแน่ๆเพราะเขาเห็นชีวิตของคุณเป็นแค่ผักปลานะฮะสุดท้ายก็เริ่มต้นแบบนั้นจริงๆเริ่มแล้วโดนใส่ร้ายนะครับผมว่าตัวของตินเองเนี่ยโกงเงินบริจาคหลานนะครับผมเอาชื่อหลานไปบริจาคเงินนะฮะของเงินบริจาคเสร็จแล้วก็เอาเงินบริจาคไปกินเหล้าสำมะเลเทเมาอะไรแบบนี้ใส่ร้ายนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยทำให้คดีไม่เดินด้วยคดีก็เดินช้าอีกนะฮะทำให้ตัวตินเองภาพลักษณ์เสียลงไปเรื่อยๆทำเรื่องต่างๆไม่ได้จนสุดท้ายตอนจบของใกล้ๆ EP 1เนี่ยตัวตินเองเนี่ยก็โดนนะครับผมรุมกระทืบเพราะว่าตัวเองไปเมาแล้วไปกลางเอาไว้แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยของฝั่งของตัวชาญเองเนี่ยเขาก็เริ่มสงสัยเลยว่าคดีนี้มันมีลับลมคมในอะไรทำไมถึงต้องเอาเงิน10 ล้านได้ปิดปากของตินถูกไหมเขาก็เริ่มไปสืบกับทางลูกชายก็คือแทนไทยแต่แทนไทยก็ไม่ยอมบอกจนสุดท้ายทัดเทียบเนี่ยกลัวแล้วว่าชาญมันจะเริ่มรู้เยอะรู้มากแล้วก็เลยบอกว่ายกเลิกสัญญาจ้างให้มันเป็นทนายแต่ไปจ้างคนอื่นแทนมันก็ยิ่งกระตุ้นต่อมให้ตัวของชาญเนี่ยเขาสงสัยมากอีกว่าคดีนี้ไม่เกี่ยวกับอะไรแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็โดนส่งคนมารุมกระทืบนะครับผมในห้องน้ำเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้การแล้วเรื่องนี้มันมีรับลมคมในเขาต้องไปสืบให้รู้ให้ได้เขาก็เลยอยากจะมาร่วมมือกับตัวตินนะครับผมพอตอนจบของ EP แล้วเนี่ยเขาก็เลยมาช่วยตินจากการที่โดนรุมกระทืบแล้วก็พาไปที่ห้องนอนแล้วก็เป็นฉากจบที่วีดไวกันนะครับผมที่เพราะว่าชาญเองก็ถอดเสื้อตินออกมาหมดเลยแล้วก็แค่จะแก้ผ้าเลยน่าจะเหลือกางเกงในหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะผมเสร็จแล้วก็โยนเสื้อมาที่กล้องปุ๊บแล้วก็ปิดกล้องแล้วก็จบไปนะนั่นคือเรื่องราวของ EP 1จนมาถึง EP 2 EP เนี้ยนะฮะเรื่องราวมันก็เริ่มต้นที่ว่าตื่นมาที่ห้องนอนนะแล้วตัวของตินเองก็ตื่นมาโดยร่างกายเปลือยเปล่าแล้วก็มีผ้าห่มตัวไว้แล้วก็ผมแต่ไม่รู้เขาใส่กางเกงไหนวะนะแต่เขาห่อตัวเองเดินออกมาข้างนอกนะครับผมห้องนอนแล้วก็มาหาว่าตกลงเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนกันแน่เขางงกันหมดแล้วสุดท้ายก็มาเจอกับตัวชาญนะครับผมแล้วเขาก็จะต่อยชาญเขาคิดว่าเฮ้ยคุณเป็นทนายไม่ดีนะสุดท้ายชาญก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ฉันเป็นคนช่วยแกจากการโดนลุมกระทืบนะแล้วก็คุยกันอธิบายกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราโดนอะไรกันมาฉันอาสาจะเป็นทนายให้กับตินนะตินจะเอาหรือเปล่าแต่ตินเขาก็ไม่ไว้ใจชาญถูกไหมครับก็เลยเลือกที่จะไม่เอาตัวชาญเองก็ตามตื้อตินไปจนถึงบ้านนะฮะแต่ระหว่างก่อนจะตามตื้อเนี่ยเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในคอนโดเนี่ยก็จะมีความแบบหวานๆนิดนึงตรงที่ว่าด้วยสายตาของชาญเวลาเขามองตินเนี่ยมันจะมีความแบบเจ้าเล่ห์เพทูบายไม่พอมันจะมีความอยากกินอยากได้ตัวตินอยู่พอสมควรนะฮะก็มีความแบบว่าคือมันอยากกินนั่นแหละแต่มันแบบหนุ่มคนนี้น่าสนใจจังเลยตินมันดูเป็นแบบใส่ซื่อน่าสนใจน่ารักอะไรเงี้ยอยากจะกินเขาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาก็แบบว่ายังไม่เล่นกับเราด้วยนะฮะเสร็จแล้วตัวของตินเองก็เฮ้ยมันคือคุณทำอะไรผมหรือเปล่าแต่ชาญก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรฉันไม่ทำอะไรคนไม่มีสติหรอกแต่ตอนนี้คุณมีสติแล้วเอาเลยมาเห็นปะมันจะมีความลุกล่อลุกชนอะไรอย่างนี้อยู่ซึ่งตรงนี้มันน่ารักมากๆทีนี้คุยกันไปได้เรื่องได้ราวก็เดินตามเข้ามาจนถึงบ้านเขานะครับพอมาถึงบ้านเขาก็พบว่าบ้านของตินตอนนี้โดนรื้อค้นไปหมดเลยเหมือนมีโจรขึ้นบ้านตัวนี้ตินก็เลยจะไปแจ้งความนะฮะระหว่างนั้นเนี่ยชาญก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันผิดปกติก็เลยเลือกที่จะคุยกับคุณย่าของตัวตินนะฮะแล้วก็รู้สึกว่ามันต้องหาทางแก้แล้วโดยการที่ติดกล้องวงจรปิดนะครับผมเต็มบ้านเลยโดยตัวเองอาสาจ่ายให้ด้วยก็ดูแลเขาเนาะเทคแคร์อาสาจ่ายนะครับผมดูติดกล้องวงจรปิดแล้วบ้านซึ่งตินเองก็ไม่อยากจะรับความหวังดีนี้เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรผิดปกติเธอถึงจะมาช่วยฉันไม่เชื่อใจเธออะไรแบบนั้นนะฮะแต่ก็สุดท้ายก็รับมาติดกล้องวงจรปิดมานะฮะแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเรื่องราวเนี่ยตัวผู้ร้ายเนี่ยก็ถูกส่งคนมาหรือคนอีกส่งคนมาขโมยของอีกนะฮะโดยที่ตัวของชาญเองสงสัยว่าเขาจะมาขโมยอะไรกันนะมันต้องมีอะไรอยู่ในนั้นแน่เลยที่เป็นสิ่งที่ตัวของผู้ร้ายต้องการผู้ร้ายนั่นคือใครก็คือแทนไทยกับทัดเทพนั่นเองตอนแรกเข้าใจว่าเป็นทัดเทพที่ส่งคนมานะฮะจริงๆกลายเป็นแทนไทยต่างหากที่เป็นคนส่งคนมาหรือค้นของบางอย่างในบ้านหลังนี้ซึ่งไม่รู้ว่าของนั้นคืออะไรนะครับผมส่งมารื้อแต่การรื้อรอบที่2เนี่ยเผอิญว่ามีกล้องวงจรปิดแล้วมีคนเห็นแล้วตัวตินเองก็เห็นตัวชาญเองก็เห็นก็เลยมาสกัดคนร้ายไปได้แล้วก็ไล่คนร้ายไปได้แต่ก็จับตัวคนร้ายไปไม่ได้นะแต่เห็นหน้าแล้วก็รู้ทันทีว่าเป็นลูกน้องของใครนะฮะพอคนร้ายได้มารายงานต่อหัวหน้าตัวเองเนี่ยก็คือแทนไทยก็เลยทำให้แทนไทยโกรธหนักมากว่าแกปล่อยให้มันรู้ได้ยังไงว่าเป็นใครทำงานพลาดแบบนี้ได้ยังไงแต่สิ่งที่มันเหนือความคาดหมายกว่านั้นคือพ่อของเขาทัดเทพนะกลับมาแล้วตบหน้าลูกนะฮะแล้วก็บอกว่าสิ่งที่แกทำตอนนี้มันไร้ประโยชน์มากแกไม่ควรเกิดเป็นลูกฉันเลยเพราะว่าสิ่งที่แกทำตอนนี้มันทำให้เรื่องมันยิ่งบานปลายแกเป็นคนส่งคนไปทำร้ายตัวของชาญแล้วตอนนี้ชาญมันเริ่มสงสัยแล้วแหละแล้วชาญมันก็เริ่มแบบ
เป็นคู่ศัตรูของเราแล้วมันจะเล่นงานชาญได้ยากมากๆแกกำลังไปหาเรื่องชาญซึ่งหาเรื่องผิดคนก็ทำให้เรารู้ความจริงว่าอ๋อคนที่ส่งคนไปจัดการชาญนั่นก็คือแทนไทยนั่นเองไม่พอก็ยังส่งคนไปรื้อค้นบ้านของตินด้วยนะครับผมทำให้พ่อรู้สึกว่าเฮ้ยแกเหมือนกำลังไปกระตุกหนวดเสือนะแกกำลังไปหาเรื่องกับตัวชาญซึ่งชาญมันกำลังสงสัยเราอยู่แล้วตอนเนี้ยเรื่องมันจะบานปลายขึ้นไปอีกก็เลยปล่อยให้พ่อเป็นคนจัดการเองแกอยู่เฉยๆไว้พอยิ่งทำยิ่งไม่มีประโยชน์แล้วก็โดนตบหน้าจนเลือดออกนะครับผมแล้วคนที่มาดูแลก็คือคุณทีซึ่งเป็นเหมือนบอดี้การ์ดที่คอยดูแลนะครับผมแล้วก็มีการแบบว่าเอาคัตเติ้ลบัตมาทำแผลก็เป็นฉากที่รู้สึกว่าเฮ้ยอีคู่นี้มันมาแรงเหมือนกันนะมันก็อบอุ่นหัวใจอยู่อย่างเงี้ยสายตาที่เวลาเขามองกันเนี่ยมันดูมีความห่วงหาอาทรอะไรกันอยู่ทีนี้เนี่ยมันจะมีประโยคหนึ่งที่ตัวของแทนไทยพูดขึ้นมาว่าแบบอยากจะให้อยากจะให้คนบ้านนั้นมันตายไปให้หมดเลยไม่อยากให้มันเหลือชีวิตอยู่เลยมันเป็นประโยชน์คีย์เวิร์ดสำคัญอยู่นะครับผมซึ่งเรารู้สึกว่าหรือจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเนี่ยของตินเนี่ยมีความเกี่ยวข้องอะไรกับตัวแทนไทยหรือเปล่าแม่ของแทนไทยกับแม่ของน้องที่ตายไปเนี่ยเป็นแม่เดียวกันหรือเปล่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่น่าสงสัยนะครับผมเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ที่มีความเกี่ยวข้องกันทำให้ตัวแทนไทยเกลียดบ้านหลังนี้มากๆแล้วก็อยากจะฆ่าคนในบ้านหลังนี้ไปหมดเลยแล้วเรากำลังสงสัยว่าคนที่ชนน้องตายเนี่ยใช่แทนไทยหรือเปล่าหรือเป็นคนอื่นหรือเป็นพ่อหรือทัตเทพเองแล้วโยนความผิดให้แทนไทยแล้วหรือมันมีเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านั้นที่แทนไทยไม่ได้พูดและแทนไทยรู้ความจริงแต่เลือกที่จะเก็บความลับไว้เรายังไม่รู้ว่าตัวคนนั้นจริงๆเป็นแทนไทยหรือเปล่านะอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้หรือจริงๆมันไม่ใช่อุบัติเหตุตั้งแต่แรกแต่มันคือการตั้งใจชนของแทนไทยหรือเปล่าอันเนี้ยเรายังไม่แน่ใจแต่เรารู้สึกว่าเท่าที่ดูสายตาของน้องนักแสดงวันนั้นนะฮะก็เลยคิดว่าหรือจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นแทนไทยที่เป็นคนทำน่าจะเป็นคนอื่นที่คนทำหรือเปล่าเรื่องมันจะมีความซับซ้อนอยู่แต่คิดว่ามันไม่เป็น1ก็2คือแทนไทยทำเพราะเจตนากับอีก2คือไม่ใช่เป็นแทนไทยทำแต่เป็นคนอื่นทำแต่แทนไทยรับมาเป็นคนผิดเองไม่รู้ว่า1หรือ2นะครับผมตรงนี้คือสิ่งที่น่าสงสัยอยู่ต้องรอดูต่อไปเพราะว่าตอนที่แทนไทยไปเมาที่ผับที่ร้านเนี่ยซึ่งตัวของชาญไปสืบที่ร้านบาร์แห่งหนึ่งเนี่ยซึ่งมีซิลวี่นะครับผมเป็นคนร้องเพลงแล้วซิลวี่ก็เป็นคนดูแลแทนไทยในคืนวันนั้นแล้วก็ซิลวี่ก็ยอมมาขายความลับให้กับชาญว่าเขาได้ยินวันนั้นนะว่าแทนไทยพูดว่าถ้ารู้ความจริงนะว่าพ่อของเขาทำอะไรมาเนี่ยโหเธอจะแบบรับไม่ได้แน่ซึ่งว่าทัดเทพก็ต้องไม่ธรรมดาแบบนั้นทัดเทพก็ต้องร้ายมากๆเหมือนกันแต่อย่างนึงที่เขาเผยพูดมาคือเรื่องของตุ๊กตามันมีตุ๊กตาอะไรโผล่ขึ้นมาตุ๊กตาของน้องผู้หญิงคนนี้ทำให้ตัวของชาญเองเริ่มสงสัยและชาญก็มาขอตุ๊กตานะครับผมที่เป็นของน้องที่ตายไปเนี่ยกับคุณย่าแล้วก็ได้ตุ๊กตามากล่องนึงแล้วก็จะเห็นว่าในตุ๊กตานั้นก็จะมีตุ๊กตาหลายตัวมากเลยแต่มีตุ๊กตาตัวนึงเนี่ยซึ่งเป็นตุ๊กตาที่อาตินเขาทำไว้ให้นะฮะก็เป็นตุ๊กตาที่เย็บเองนะฮะก็ดูแล้วมีความพอชาญเองมองก็รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้มันอบอุ่นเนาะผู้ชายคนนี้มันน่ารักเนาะแบบว่าทำตุ๊กตาให้หลานอะไรเงี้ยก็เลยมองแล้วมีความสุขแต่ก็เผลอพูดประโยชน์บางอย่างเหมือนกันว่าแบบมันเกี่ยวกับความสุขหรืออะไรบางอย่างที่เขาเคยขาดหายไปซึ่งมันก็เป็นภาพความทรงจำเก่าๆที่มันทำให้เขาแฟลชแบ็กกลับมาและตัวย่าเองก็สัมผัสได้ว่าชาญเนี่ยน่าจะมีเรื่องราวในอดีตบางอย่างทำให้เขากลายเป็นคนแบบนี้ก็เลยมาพูดกับหลานอย่างตินว่าคนเนี่ยเขาน่าไว้ใจนะแต่ที่เขาเป็นคนแบบเนี้ยแสดงว่าในอดีตเขาต้องมีปมอะไรบางอย่างมาแล้วเรื่องก็จะตัดมาสลับมาให้เห็นว่าจริงๆแล้วชาญเขามีภาพอดีตที่เป็นคุณแม่ของเขามายินดีในวันเรียนจบแล้วก็ตัดไปฉากที่เขาโดนรัดมือไว้แล้วก็ปิดตามันเป็นความทรงจำบางอย่างที่เขาต้องการจะหลีกหนีซึ่งไม่รู้ความทรงจำนั้นมันคืออะไรแต่เป็นความทรงจำที่มันเลวร้ายมากๆแล้วมันก็ทำให้ตัวชาญเปลี่ยนจากคนที่เชื่อในเรื่องของความยุติธรรมเอากฎหมายช่วยคนอื่นคนยากคนจนกลายเป็นใช้กฎหมายเพื่อหาประโยชน์ให้กับตนเองแล้วก็เลือกที่จะช่วยคนในแบบวิธีที่มันเป็นวิธีที่ดูจะไม่ยุติธรรมเท่าไหร่แต่คิดว่าเป็นวิธีที่มันเหมาะสมกับโลกที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้เพราะความยุติธรรมเขาไม่เชื่อว่ามันมีจริงอีกต่อไปความยุติธรรมที่มันจะช่วยได้คืออย่างน้อยคือการให้โอกาสคนที่มันถูกคนที่ใหญ่กว่ากดขี่
น่าจะเป็นทางที่ดีกว่ามันทำให้เขาเหมือนเสียรูปแบบวิธีการกระบวนการคิดของความยุติธรรมไปอะครับเลยคิดว่าเขาน่าจะเจอเรื่องเลวร้ายอะไรบางอย่างมาก่อนหน้านี้ทำให้เขาเป็นคนแบบนี้ซึ่งตัวของตินเองเนี่ยก็พยายามจะมาคาดคั้นเอาความจริงเนาะจากตัวของชาญว่าเธอเจอเรื่องอะไรมาแต่ตัวชาญเองก็เลือกที่จะไม่บอกแล้วก็เลือกที่จะเก็บไว้แต่คิดว่าเดี๋ยว2คนเนี่ยดูจากตัวอย่างตอนต่อไปแล้วเนี่ยคงจะค่อยๆศึกษาดูใจกันเรียนรู้ความรู้สึกของกันและกันมากขึ้นโอเคส่วนที่เราข้ามไปคือจังหวะที่เขาสู้กับตอนที่ตัวลูกน้องของแทนไทยที่ส่งมาสู้เสร็จแล้วปุ๊บก็เกิดได้บาดแผลมานะครับผมที่แขนนะก็เป็นแบบโดนมีดกรีดมาก็มีฉากทำแผลกันเล็กน้อยมีความแบบห่วงใยตัวของตินเองเขาก็จริงๆเขาลึกๆเขาก็มองชาญด้วยสายตาที่แบบว่ามีความอมยิ้มนะแอบอมยิ้มอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาก็รู้สึกว่าจริงๆเขารู้สึกดีแหละถ้าเขาไม่ตั้งแง่ว่าตัวชาญเป็นคนที่ไม่ดีมาก่อนนะครับผมแต่จริงๆลึกๆเขาก็รู้สึกว่าคนนี้ดีตั้งแต่ต้นเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่เข้าไปช่วยเหลือชาญตอนที่เกือบจะโดนลุมโดนคนน่ะมาทำร้ายนะผมในตอน EP 1อย่างเงี้ยตัวตินเองก็ยื่นมือเข้ามาช่วยซึ่งเลยคิดว่าเขาก็คงรู้สึกเดียวคนนี้ประมาณหนึ่งแต่แค่มีเหมือนกับกำแพงที่ตั้งขึ้นไว้แต่กำแพงตัวนี้ค่อยๆโดนทลายลงทีละเล็กทีละน้อยจากความหวังดีของตัวของชาญแต่มันก็เป็นความหวังดีที่มันก็แฝงมาด้วยความอยากจะแก้แค้นซึ่งมันไม่ใช่วิธีการที่ตัวของตินเขายอมรับแค่นั้นเองทีนี้ก็จะมีฉากของการทำแผลซึ่งก็จะมีการเอาสำลีมาเช็ดตัวชาญเองเขาก็เหมือนกับยั่วตินแหละว่าแบบโอ๊ยเจ็บนะนู่นนี่แล้วทำแบบเสียงอ่อนอ้อนเสียง2เสียง8อะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วก็แล้วรู้สึกว่าลึกๆชาญเองก็ชอบตินนะครับผมแต่มันจะเป็นการชอบที่เหมือนกับแบบไม่ได้เป็นการชอบที่เป็นความรักอะครับผมมันเป็นความชอบที่เพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างมารวมหัวกันเถิดจะได้แก้แค้นเขาหรือรวมหัวกันเถิดจะได้ทำบางอย่างให้สำเร็จมันเหมือนกับชาญกำลังเล่นกับคดีเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการที่อยากจะแก้แค้นนะฮะแต่เขาทำเพราะเขาเป็นคนที่ขี้สงสัยและเขาเป็นคนที่เมื่อสงสัยแล้วต้องได้คำตอบและถ้าใครตั้งตัวเป็นศัตรูเขาก็พร้อมจะเป็นศัตรูคนนั้นเหมือนกันเขาเป็นคนนิสัยแบบนั้นเพราะฉะนั้นทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสุดโต่งแล้วก็อยากจะหาคนที่การที่เขาจะจัดการกับฝั่งทัพเทพหรือแทนไทยได้เนี่ยถูกไหมเขาก็ต้องร่วมมือกับคนที่เป็นเจ้าทุกข์ก่อนนั่นคือเขาเลยพยายามจะร่วมมือกับตินให้ได้งั้นการที่เขาเข้าหาตินเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความชอบตั้งแต่แรกแต่มันเกิดจากความที่ต้องการมีผลประโยชน์ร่วมกันโดยการเอาตินมาเป็นพวกแล้วเขาก็พยายามจะซื้อใจตินซื้อใจครอบครัวตินโดยที่ลึกๆยังไม่ได้ชอบตินขนาดนั้นหรอกแต่สิ่งที่เขาชอบเราคิดว่าน่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกหรือเสน่ห์ของความใส่ซื่อของตินและประโยชน์ที่ตินพูดแต่ละครั้งมันก็จึกใจเขาเหมือนกันเช่นคุณเป็นทนายได้ไงคุณถึงไม่รับความยุติธรรมหรือคุณมีความทรงจำในอดีตอะไรถึงคุณไม่บอกผมถึงคุณเป็นคนแบบนี้มันเหมือนกับค่อยๆเข้าไปล้วงในใจของชาญเรื่อยๆให้ชาญเขาเปิดใจวันที่ชาญจะรักตินก็คือวันที่เขาเริ่มเปิดใจเรื่องในอดีตของเขากับตัวตินนั่นแหละนั่นคือวันที่เขาจะรักตินแต่ตอนนี้ไม่เหมือนกับการแบบยั่วเล็กๆน้อยๆคนอารมณ์แบบว่าชาญเขาบริหารเสน่ห์อยู่ครับผมเขารู้สึกว่าตินก็น่ารักเนาะเขาจะแค่บริหารเสน่ห์เย้าแย่ของตัวตินไปเรื่อยๆแต่ตินต่างหากล่ะเรารู้สึกว่าตินน่ะอาจจะเผลอใจชอบชาญก่อนก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัวเขาเองพอเริ่มแบบเหมือนกับแบบโดนคนทำดีขึ้นมาเรื่อยๆโดนคนรู้สึกว่าได้รับความเป็นห่วงอย่างเช่นอยู่ดีชาญเขาไปพุชคดีให้ที่สอนอให้มันแบบเดินเร็วขึ้นเนาะเขารู้สึกว่าทำไมคนนี้ต้องการจะช่วยเหลือเขาจังเลยอะไรแบบนี้ทำให้ตัวของตินเองมันเริ่มมองชาญเปลี่ยนไปทีละเล็กทีละน้อยมันอาจจะกลายเป็นตินเองต่างหากที่อาจจะชอบชาญก่อนก็ได้แล้วยิ่งประโยคเด็ด EP นี้นะครับผมจะพลาดได้ยังไงประโยคเด็ด EP นี้นี่คือแบบว่าคุณย่าเนี่ยเหมือนจะเป็นสาววายอยู่เล็กๆนะฮะเหมือนกับเขาก็รู้ว่าหลานเขาชอบอะไรเขาเลยพูดประโยคเด็ดขึ้นมาว่าย่ารู้สเปคหลานย่าดีเป็นประโยคเด็กของ EP นี้นะครับผมย่ารู้สเปคหลานย่าดีแสดงว่าอะไรผู้หญิงมาจีบตั้งหลายคนหลานย่าก็ไม่เอาแสดงว่าหลานย่าชอบอะไรหรือเปล่าย่าถึงรู้สเปคแล้วพยายามจะเชียร์อัพฝั่งชาญเต็มที่เนาะเหมือนกับจะดันหลานตัวเองเข้าหาชาญเต็มที่แสดงว่าเขารู้หรือเปล่าว่าสเปคของหลานย่าก็คือคนหน้าตาน่ารักจุ้มลิ้มแบบของชาหรือเปล่าคือสเปคของย่าสเปคของตินนะครับผมย่าเขารู้ดีเลยพยายามจะเนี่ยมันสองคนมันเหมาะสมกันดีนะจริงๆเขาพยายามจะดันให้อยู่นะเนี่ยเชียร์อยู่ห่างๆนั่นคือสเปคของตินหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเลยคิดว่ามีสิทธิ์นะว่าตินจะชอบชาญก่อนแล้วพยายามจะรู้สึกว่าเวลาคุยกับชาญเนี่ยเขาจะหาว่าจริงๆชาญรู้สึกยังไงกับหลานตัวเองด้วยเพราะว่าจริงๆย่าเขาก็ต้องการโปรเทคหลานตัวเองเหมือนกันหรือปกป้องหลานตัวเองเหมือนกันแต่เขาดูแล้วเขารู้สึกเขาเห็นสายตาเสียใจสายตาที่มันอยู่ลึกๆในตัวชาญแล้วเขาเชื่อว่าชาญก็เป็นคนดีคนนึงเหมือนกันถึงยอมที่จะให้เข้ามาหาตัวหลานเขาเนาะเลยคิดว่าย่าก็ชิปไม่เบานะจ๊ะ
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์เด่นใน EP นี้ทำให้รู้สึกว่าเรื่องมันมีความแบบสกระจี้หัวใจมากขึ้นแค่นั้นเองนะฮะทีนี้พูดถึงเรื่อง EP นี้จะไม่ค่อยแกะเกาลงไปในคดีมากขนาดนั้นนะฮะแต่ทำให้เรารู้สึกว่าคดีนี้มันมีรับลมคมในเยอะพอสมควรแล้วก็มันต้องมีอะไรบางอย่างซึ่งตัวแทนไทยรู้ดีแต่แทนไทยพูดไม่ได้และอาจจะเป็นความผิดที่มันนอกเหนือจากสิ่งที่แทนไทยทำก็ได้เพราะถ้าแทนไทยเป็นคนทำมันต้องไม่ใหญ่โตอะไรขนาดนี้มันต้องเป็นเรื่องอะไรที่มันลึกกว่านั้นและมากกว่านั้นเราเลยคิดถึงการที่ว่าบางทีนะตุ๊กตาที่เอาไปมีสิทธิ์ด้วยซ้ำว่าตุ๊กตาในนั้นจะมีการยัดกล้องหรือยัดเครื่องดักฟังหรือยัดอะไรไว้แล้วตัวของเดี๋ยวชาญไปคุยอาจจะเจอก็ได้มันต้องมีตุ๊กตาอะไรบางอย่างที่มันต้องสำคัญขนาดที่ว่าจะให้ส่งลูกน้องตัวเองมาลื้อแล้วเอาตุ๊กตาตัวนั้นไปมันต้องสำคัญขนาดนั้นเลยคิดว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างแน่เกี่ยวกับครอบครัวนี้กับตัวของแทนไทยเลยคิดไปถึงรุ่นแม่ว่าแม่น่าจะมีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าก็เดาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมส่วน EP นี้ก็ประมาณนี้แหละมารู้สึกว่าเราว่าเป็นละครที่กลมกล่อมนะฮะมันไม่ใช่ถึงเป็นซีรีส์วายแต่มันเป็นละครที่มันมีความแบบ LGBT แต่มันมีเสน่ห์ของ Y ผสมนิดหน่อยนะฮะก็คือการมุมกล้องหรือฉากหรือการพูดคุยบางอย่างที่มีความเป็น Y อยู่ในเนื้อของละครแต่มันก็มีความที่ดำเนินเรื่องในแบบละครนะฮะก็เลยคิดว่ามีความผสมกันอยู่เพราะว่าเป็นการดำเนินเรื่องที่พ่อแม่เราดูได้เพราะว่าพ่อแม่เราดูเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าเขาดูได้ถ้าเป็น Y จ๋าเนี่ยพ่อแม่เราดูไม่ได้แต่เรื่องนี้มันจะมีความเสน่ห์ของวายไปปนอยู่ในการเขียนบทแบบละครมันทำให้ตัวนี้เรื่องของมันมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นแล้วก็เรื่องราวมันน่าสนใจมากขึ้นตัวของพระเอก2คนเองทั้งตัวของฟิล์มเองแล้วก็แจมเองก็เล่นได้น่ารักมากๆนะผมก็ถือว่ามันเหมือนพูดไงดีคนหนึ่งก็เป็นทนายทรงเสน่ห์นะผมทนายที่ดูเจ้าเล่ห์ดูเป็นลูกแมวดูเป็นแมวดูเป็นเสือบางทีก็ดูเป็นเสือบางทีก็ดูเป็นแมวน้อยหน้าแบบหน้าเขาไปหยิกแก้มส่วนอีกคนนึงเนี่ยมันก็จะมีความเป็นลูกหมาเป็นความเป็นแบบหมาโกลเด้นมีความเป็นแบบว่าใส่ซื่อบริสุทธิ์แต่ก็ลุยปกป้องคนนะครับจิตใจดีฟิลแบบนั้นมันฟิลเหมือนหมากับแมวมาเจอกันลิ้นกับฟันคบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ฟิลแบบนั้นมันน่ารักดีเอาไว้ต่อกันใน EP หน้าแล้วกันฮะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อวันนี้ประมาณนี้กับการมารีแคปนะครับ Law of Attraction กฎแห่งแรงดึงดูดนะครับผม EP ที่2นะครับไม่ใช่พูดผิดกฎแห่งรักดึงดูดนะครับผม EP ที่2ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับผมแล้วก็ทุกคนคิดว่ายังไงดูมาแล้วเป็นยังไงนะครับผมไปดูเต็มๆเรื่องมาเป็นยังไงลองมาคอมเมนต์ข้างใต้แชร์ความเห็นกันแล้วกันแล้วค่อยมาพูดคุยกันต่อใน EP หน้ากับ EP ที่3นะครับผมเรื่องนี้มีแค่8 ตอนนั่นเองมันดำเนินไปเร็วมากแน่นอนภายใน2 เดือนนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะติดตามกันโอเคขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย